สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการรวมที่อยู่จากหลายคอลัมน์ให้มาอยู่ในคอลัมน์เดียวโดยใช้ Excel นะคะเราก็จะมีรายการเป็นชื่อและที่อยู่ตามคอลัมน์ต่างๆนะคะเริ่มต้นด้วยที่เราไปยังตำแหน่งที่เราต้องการก็คือ K2 นะคะเราจะวางที่อยู่รวมไว้ที่ K2 นะคะก็พิมพ์คำสั่ง concat เข้าไปค่ะแล้ววงเล็บเปิดนะคะกดไปที่ชื่อของบริษัทใส่คอมม่าแล้วตามด้วยคำสั่ง K10 นะคะเพื่อที่จะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ในเซลล์เดียวกันค่ะแล้วก็คอมม่านะคะตามด้วยเครื่องหมายคำพูดสำหรับช่องว่าง1เคาะนะคะแล้วก็คอมม่าตามด้วยช่อง D2 ซึ่งเป็นเลขที่ของบริษัทนะคะเลขที่บ้านแล้วก็ตามด้วยซอยนะคะแล้วก็ตามด้วยถนนทีนี้ถ้าเราต้องการถนนคำว่าถนนมาใส่ด้วยแล้วก็กดเข้าไปที่ F1 นะคะแล้วก็ตามด้วยคอมม่าแล้วก็มากดที่ค่าของถนนค่ะต่อไปแล้วก็เอาตำบลนะคะแล้วก็ตามด้วยค่าของตำบลแล้วก็ตามด้วยอำเภออย่าลืมขั้นด้วยคอมม่านะคะแล้วจึงตามด้วยจังหวัดค่ะและสุดท้ายก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์นะคะแล้วเราก็จะได้ที่อยู่ที่รวมอยู่ใน1คอลัมน์แล้วก็มีการเว้นบรรทัดระหว่างชื่อกับที่อยู่ให้เรียบร้อยเลยค่ะพร้อมที่จะทำการปริ้นลงไปในเลเบลนะคะหรือว่าหน้าซองจดหมายได้เลยนะคะดึงปุ่มล่างขวาลงมานะคะเพื่อ copy สูตรลงมาด้วยนะคะ